มีอะไรจะบอกพี่แพทครับHappy birthday พี่แพทโอ้ย Happy birthday พี่แพทครับ จุ๊บไหม จุ๊บ พี่สายอ่ะ Happy birthday พี่แพทครับ เก่งมากค่ะ